ดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมอีกครั้งนะคะ EP ที่แล้วทุกคนคงจำได้ว่าพี่แพมได้เตรียมตัวออกเดินทางไปเซนต์ปีเตอร์สบาซิลิกาขณะนี้พี่แพมอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับนครรัฐวาติกันนะคะ วาติกันเป็นรัฐเอกราชที่มีอำนาจประชาธิปไตยเป็นของตนเองตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 ซึ่งอยู่ในกรุงโรมนี่เองค่ะ และเป็นที่ประทับขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาซึ่งเป็นประมุขอันสูงสุดแห่งศาสนาจักรโรมันคาทอลิก เพราะฉะนั้นอำนาจการปกครองจะอยู่ที่พระสันตะปาปาเพียงพระองค์เดียวค่ะ และจะหมดวาระก็ต่อเมื่อทรงสิ้นพระชนม์ และพระองค์ทรงอำนาจสูงสุดทั้งทางด้านนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ และที่นี่เองเซนต์ปีเตอร์สบาซิลิกาก็คือที่ประทับของพระองค์นั่นเองค่ะ และสองท่านที่ยืนหล่ออยู่ตรงนี้ก็คือองครักษ์ขององค์สมเด็จพระสันตะปาปาค่ะ เป็นทหารสวิสที่เรียกว่าสันตะองครักษ์สวิสมีประมาณ100 คนค่ะ แล้วก็มีหอกเป็นอาวุธโบราณ เอาละค่ะตื่นเต้นจังเลยพี่แพมเข้ามาถึงในมหาวิหารอันศักดิ์สิทธิ์แล้วค่ะเริ่มจากชั้นใต้ดินก่อนเลยรู้สึกเข้มขลังกว่าโบสถ์ไหนๆที่พี่แพมไปมาเพราะขณะนี้ได้มายืนอยู่ท่ามกลางร่างของอดีตสมเด็จพระสันตะปาปาถึง91พระองค์ด้วยกันและทุกคนในที่นี้ก็จะเดินด้วยความสงบและสำรวมค่ะพร้อมอ่านป้ายแกะสลักหินอ่อนว่าท่านใดเป็นท่านใดกันบ้างพี่แพมก็เช่นกันค่ะพร้อมระลึกทำความเคารพไปในคราวเดียวกันเลย และตอนนี้พี่แพมก็เดินมาถึงหลุมฝังศพที่เชื่อกันว่าเป็นของนักบุญเซนต์ปีเตอร์นะคะผู้ที่เป็นคนสนิทของพระเยซูเจ้าที่ค้นพบตั้งแต่ศตวรรษที่1ตอนแรกคนก็ไม่เชื่อจนกระทั่งมีนักธรณีวิทยาได้ไขข้อข้องใจสามารถแกะข้อมูลและอักขระในอุโมงค์ได้สำเร็จอ่านว่า Peter is here และยังพิสูจน์ชิ้นส่วนกระดูกในเชิงวิทยาศาสตร์ที่ให้ข้อมูลแม่นยำว่ามีอายุเทียบเคียงได้เท่าในประวัติศาสตร์ค่ะ และในขณะนี้พี่แพมก็พาทุกคนขึ้นมาด้านบนแล้วนะคะซึ่งมีโดมที่ออกแบบโดยไมเคิลแองเจโลมีความสูงถึง136.5 เมตรทีเดียวค่ะซึ่งถือว่าเป็นผลงานอันยิ่งใหญ่สุดๆในยุคเรเนซองส์ภายในวิหารนี้สามารถจุคนได้ถึง 60,000 คนเชียวนะคะพื้นที่ก็มีถึง 15,160 ตารางเมตรและทางเดินกลางโบสถ์ขนาบข้างด้วยหินอ่อนขนาดมหึมามหาวิหารแห่งนี้ถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางด้านสถาปัตยกรรมและที่สำคัญก็เป็นศูนย์กลางของการสักการะและการแสวงบุญและกิจกรรมเป็นพิธีกรรมที่สำคัญและศักดิ์สิทธิ์ต่างๆค่ะในวันนี้พี่แพมก็ชื่นใจแล้วค่ะกับการมาครั้งนี้เป็นบุญของชาวพุทธคนหนึ่งแท้ๆนอกจากงานศิลปะที่พี่แพมชื่นชอบแล้วก็ยังได้เติมเต็มและเสริมสร้างในด้านจิตวิญญาณอีกต่างหากค่ะคุ้มมากค่ะทุกคนคะณขณะนี้พี่แพมก็อยู่ในวิหารแล้วนะคะจากข้างนอกร้อนระอุมาด้านในนี้เย็นเจี๊ยบค่ะเพราะว่ามีหินอ่อนรอบตัววิหารแห่งนี้นะคะซึ่งทำความเย็นให้ทุกคนได้มีความชุ่มฉ่ำนี้ต่างจากข้างนอกมากค่ะแล้วพี่แพมจะโชว์ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าด้านบนจะมีตัวหนังสือโรมันนะคะซึ่งเท่าที่ทุกคนเห็นจะค่อนข้างเล็กแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสูงของตัวหนังสือเนี่ยก็คือ2 เมตรค่ะ แ
ดูสิคะทุกคนขณะนี้พี่แพมกำลังขึ้นมาอยู่บนยอดโดมนะคะ500 กว่าขั้นค่ะนี่คือวิวด้านนอกพี่แพมขี้โกงค่ะทุกคนเพราะว่าขึ้นลิฟต์มาจนกระทั่งถึงชั้น3ขี้โกงมา200 กว่าขั้นแล้วก็ขณะนี้กำลังเดินขึ้นไปถึงบนสุดนะคะยังเหนื่อยค่ะพี่แพมคือสายปีนค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูวิวด้านบนนะคะเอาละค่ะก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ EP นี้หากใครชอบกรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อพี่แพมมีแรงเดินต่อไปด้วยนะคะใน EP หน้าพี่แพมจะพาไปดูที่ไหนอย่างไรอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแล้วเจอกันค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันและวันนี้พี่แพมก็ต้องขอกราบลาไปก่อนและขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาโดยตลอดค่ะบ๊ายบาย